네, 다 같이 인사하시겠습니다. เราจะมาทักทายพร้อมกันนะคะ 사와디카. สวัสดีค่ะ 네, 같이 하나님 앞에 기도하고 말씀 시작하겠습니다. และเราก็จะอธิษฐานต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ แล้วก็มาฟังพระวจนะด้วยกันค่ะ 우리를 죄악 가운데서 구원해 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยเราให้รอดจากความบาป 우리가 죄인이었을 때 우리를 심판하지 않으시고 오직 불쌍히 여겨 주셨습니다. ในพระองค์ทรงประทานช่วยเรารอดจากคนที่น่าสงสารให้กลายเป็นผู้ที่รอด 예수님께서 십자가에서 우리 대신 못 박히시고 피 흘리셨습니다. โดยการที่พระเยซูนั้นลงมาเพื่อถูกตึงบนไม้กางเขนและหลั่งพระโลหิตเพื่อเรา 우리의 모든 죄를 용서해 주셨고 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜에 감사를 드립니다. เราขอบพระคุณในพระคุณของพระองค์ที่ช่วยเราให้รอดและประทานเราให้เป็นบุตรของพระเจ้า 그 사랑을 받은 우리가 이제 하나님의 은혜에 보답하는 삶을 살고자 합니다. เรากำลังเรากำลังใช้ชีวิตเพื่อตอบพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้เรา 그러나 우리의 육신과 또 사탄 마귀로 인해서 주님을 따르지 못할 때가 너무나 많이 있습니다. แต่ด้วยความที่ร่างกายของเรายังถูกครอบงำด้วยมารทำให้เรายังไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามพระเจ้าได้โดยสิ้นเชิง 오직 내 안에 계신 성령님께서 도와주셔서 오직 하나님의 말씀만 선택할 수 있도록 승리하는 삶이 될 수 있도록 도와주시옵소서. แต่อย่างไรก็ตามขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรานั้นช่วยนำให้เราเลือกพระวจนะเป็นอย่างแรกด้วยเถิด 또 딱 지역에 또 전도 중인 우리 치앙마이 교회에 주님께서 함께 하여 주시고 또 우리 이종성 선교사님 입술의 지혜와 능력을 더하여 주시옵소서. และในตอนนี้สัมมนาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากขอพระองค์ทรงประทานพละกำลังและสติปัญญาให้กับอาจารย์ผู้ประกาศอาจารย์อีจงซองด้วยเถิด 또 태국에 있는 모든 형제 자매님들 또 한 마음이 되게 하시고 더욱 주님의 사랑으로 하나 되게 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้พี่น้องเราในประเทศไทยทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยเถิด 저희를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 네. 요한 1서 2장 12절을 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์นะคะ1 ยอห์นบทที่2ข้อที่12ค่ะพระธรรม1 ยอห์นบทที่2ข้อที่12ค่ะเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ ลูกทั้งหลายเอ๋ยข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่านเพราะว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ 네, 우리가 예수 그리스도를 믿을 때, 구세주로 믿을 때 우리의 죄가 모두 용서되었다는 사실을 깨달았습니다. ทุกคนคะในตอนที่เราเชื่อในพระคริสต์หรือในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเราก็เชื่อว่าในตอนนั้นนะคะบาปของเราเนี่ยทั้งหมดได้รับการไถ่แล้วเรียบร้อย 이 말씀처럼 너희 죄가 그의 이름으로 말미암아 예수님을 통해서 죄 사함을 얻었습니다. เช่นเดียวกับในพระวจนะที่บอกไว้ว่าเพราะว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์นั่นเองค่ะ 우리의 일부의 죄만 용서된 것이 아니라 과거, 현재, 미래의 모든 죄가 이미 예수님의 이름으로 청산되었다는 것을 알았습니다. บาปของเรานะคะไม่ได้ถูกอภัยให้หรือว่าถูกไถ่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าบาปของเราเนี่ยทั้งอดีตปัจจุบันรวมไปจนถึงอนาคตบาปของเราก็ได้รับการไถ่ได้รับการอภัยแล้วด้วยพระนามของพระเยซูค่ะ
그런데 중요한 것은 구원받은 이후에 우리의 원수인 사탄 마귀가 존재한다는 것입니다. แต่สิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นนะคะก็คือหลังจากที่เราได้รับความรอดเนี่ยเราจะพบกับศัตรูของเราซึ่งคือมารซาตานนั่นเองค่ะ 사탄은 우리 그리스도인들에게 엄청 화가 나 있어요. มารซาตานนะคะค่อนข้างที่จะโกรธคริสเตียนเราค่ะ 왜냐하면 그리스도인은 사탄을 버리고 예수 그리스도의 말씀을 선택했기 때문입니다. เป็นเพราะว่าคริสเตียนเรานะคะได้ทอดทิ้งหรือว่าออกห่างจากมารซาตานมาค่ะเพื่อที่จะมาเป็นของพระเจ้าเป็นของพระเยซูค่ะ 아담의 가족 안에 있었는데 구원을 받아서 예수님의 가족 안에 들어왔기 때문에 사탄은 항상 화가 나 있습니다. จากที่เรานะคะเคยเป็นสมาชิกของครอบครัวอาดัมจู่ๆเราก็ย้ายกลับมาเป็นครอบครัวของพระเจ้าหลังจากที่เราได้รับความรอดเพราะฉะนั้นนะคะซาตานก็เลยโกรธเรามากๆค่ะ 때문에 그리스도를 위해서 살고자 하는 사람에게는 반드시 사탄 마귀가 공격을 하게 되어 있습니다. และแน่นอนนะคะว่าใครก็ตามที่กำลังเลือกที่จะใช้ชีวิตตามทางพระคริสต์นะคะเพื่อพระคริสต์เนี่ยก็จะต้องเผชิญกับการโจมตีของมารค่ะ 사탄은 우리를 하나님의 아들이라는 신분을 빼앗을 수는 없습니다. แต่ว่าซาตานนะคะมารซาตานเนี่ยไม่สามารถที่จะพากเราออกจากฐานะของบุตรของพระเจ้าได้ค่ะ 그러나 우리를 실패하게 하고 낙심케 하고 좌절케 해서 신앙생활을 완전히 망칠 수는 있습니다. แต่ว่าพวกมันนะคะกำลังพยายามทำให้เราเนี่ยรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังรู้สึกล้มเหลวในการที่เราจะทำในสิ่งนี้ค่ะ 그러나 우리가 사탄을 너무 두려워할 필요는 없어요. แต่ว่าเราไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะคะที่จะต้องไปกลัวมารซาตานเหล่านั้นค่ะ 자, 여기 말씀 보시겠습니다. เราจะมาดูพระวจนะกันค่ะ 빌립보서 1장 6절 말씀에 너희 속에 착한 일을 시작하신 이가 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄을 우리가 확신하노라. ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6นะคะบันทึกไว้ว่าข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันพระเยซูคริสต์ 자, 우리 속에 착한 일을 시작하신 이 바로 성령님입니다. ก็คือผู้ที่ทำการดีไว้ในพวกเรานะคะก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ 내 속에 계시는 성령님께서 선한 일을 계속해 나가십니다. และพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะกำลังทำการดีอยู่ในเราตลอดเวลาค่ะ 그럼 이제 우리는 우리의 속사람 성령의 욕구를 선택하느냐 아니면 우리의 겉사람 육체를 선택하느냐에 달려 있습니다. ดังนั้นนะคะคำถามก็คือเราเนี่ยจะเลือกความปรารถนาที่เราภายในของมนุษย์ที่เป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเราจะเลือกความต้องการที่เป็นทางด้านเนื้อหนังที่เป็นภายนอกของมนุษย์ค่ะ 사탄 마귀는 나의 육신의 욕구를 아주 잘 이용합니다. ซาตานนะคะรู้เป็นอย่างดีค่ะเกี่ยวกับความปรารถนาของเนื้อหนังร่างกายของเรา 그래서 성경에서 사탄이 그리스도인을 어떻게 공격하는지 그 공격 방법을 아는 것도 매우 중요합니다. ดังนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือซาตานเนี่ยรู้ว่าจะโจมตีคริสเตียนเราอย่างไร 마귀의 시험은 첫 번째로 우리들 마음에 나쁜 생각을 집어넣습니다. การทดลองอย่างแรกที่มารจะทดลองเรานะคะก็คือมารเนี่ยจะใส่ความคิดที่ไม่ดีลงมาในหัวของเราในจิตใจของเราค่ะ 성경에 여러 가지가 있지만 오늘은 딱 네 가지 중요한 것 네 가지를 좀 살펴보려고 합니다. คือจริงๆแล้วมีหลายการทดลองนะคะแต่ว่าในวันนี้นะคะเราจะมาดูกันแค่4ประการ4อย่างค่ะ 사탄이 우리를 속이려고 하는 것 네 가지입니다. ก็มีสิ่งที่มานะคะใช้ทดลองเราอยู่4อย่างค่ะ 그리고 해결 방법으로 하나님이 우리에게 알려주고 싶은 것 네 가지라고 할 수 있습니다. และก็เรียกได้ว่ามีอีก4อย่างนะคะที่พระเจ้าเนี่ยอยากจะประสงค์พระองค์ประสงค์อยากจะบอกให้เราได้รู้ว่ามีวิธีแก้ไขหรือวิธีการเอาชนะอยู่ค่ะ 자, 여기 1번은 사탄의 가장 큰 공격은 구원을 의심하게 만듭니다. ก็คืออย่างการทดลองอย่างแรกนะคะการโจมตีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมารซาตานเนี่ยก็คือทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือว่าสั่นคลอนในความรอดของเราเองค่ะ 그러나 하나님은 말씀의 해결 방법으로 우리가 구원받았음을 알기를 원하십니다. แต่ว่าวิธีทางเอาชนะนะคะก็คือพระเจ้าเนี่ยประสงค์ให้เรามั่นใจหรือว่าให้เรารู้ว่าเราได้รับความรอดแล้วค่ะ 두 번째 사탄의 공격은 우리가 시험을 이길 수 없다고 생각하고 포기하게끔 만들어 버리죠.
และในการทดลองอย่างที่สองประการที่สองนะคะก็คือมารซาตานเนี่ยอยากให้เราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะเอาชนะการทดลองนี้ได้ค่ะทำให้เรายอมแพ้ไปค่ะ 그러나 성경에는 하나님은 우리가 시험을 이길 수 있다는 것을 기록하고 있습니다. แต่ว่าในพระคัมภีร์นะคะก็มีบันทึกไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยประสงค์ให้เรารู้ว่าเราสามารถเอาชนะการทดลองนี้ได้ค่ะ 예. 그리고 세 번째는 사탄은 하나님의 사랑을 의심하게 만들어 버립니다. แล้วก็ในประการที่สามนะคะบอกไว้ว่าซาตานเนี่ยทำให้เราไม่มั่นใจในความรักของพระเจ้าค่ะ 그러나 하나님은 우리가 죄를 지었을 때 하나님께서 용서해 주심을 알기를 원하십니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะประสงค์อยากให้เรารู้ว่าถึงแม้ว่าในตอนที่เราจะทำบาปนะคะพระองค์ก็ยังทรงประทานอภัยให้แก่เราค่ะ 그리고 사탄의 네 번째 공격은 우리 그리스도인의 기도가 쓸모없다고 말하고 유혹합니다. และมารนะคะมารซาตานเนี่ยกำลังล่อลวงเราว่าคำอธิษฐานของคริสเตียนเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์ค่ะ 그러나 성경에는 우리의 기도가 응답됨을 알기를 하나님은 너무나 원하시는 거예요. แต่ว่าในพระคัมภีร์นะคะก็มีบันทึกไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นประสงค์เป็นอย่างยิ่งนะคะเพื่อให้เราได้รู้ว่าคำอธิษฐานของเราเนี่ยจะได้รับการตอบรับค่ะ 자, 이 네 가지 사탄의 공격을 우리가 어떻게 이겨낼 수 있을까요? และเราจะเอาชนะการทดลอง4ประการนี้ได้ยังไงคะ 바로 하나님의 말씀을 사용함으로 이 공격을 이길 수 있습니다. ก็คือเราจะสามารถเอาชนะการโจมตีของมารซาตานนี้ได้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 즉 말씀을 우리가 알고 그 말씀을 마음속에 가지고 있을 때 이 공격을 이길 수 있어요. กล่าวง่ายๆนะคะก็คือเราเนี่ยรู้จักพระวจนะของพระเจ้าและเก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจเพื่อที่จะใช้ต่อต้านคำล่อลวงของมารค่ะ 자, 요한복음 8장 32절 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. ในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อที่32นะคะบันทึกไว้ว่าและพวกท่านจะรู้จักสัจจะและสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย 자, 이 말씀은 두 가지를 교훈해 줍니다. พระวจนะตรงนี้นะคะให้บทเรียนกับเรา2อย่างค่ะ 자, 여기서 말하는 진리, 구원의 복음을 우리가 깨달았을 때 우리가 죄에서 자유하게 된다는 첫 번째 교훈입니다. คำประการแรกนะคะบทเรียนแรกเนี่ยก็คือสัจจะตรงนี้ก็คือเราเนี่ยได้รู้จักข่าวประเสริฐได้รู้จักข่าวประเสริฐแห่งความรอดนะคะทำให้เราเนี่ยเป็นไทยก็คือเป็นอิสระจากบาปนั่นเองค่ะ 두 번째는 하나님의 말씀, 이 진리의 말씀을 우리가 알 때, 마음속에 간직할 때 마귀의 시험으로부터 우리를 자유케 할 수 있다는 겁니다. ประการที่2นะคะที่เราได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือคำว่าสัจจะหรือว่าความจริงที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยทำให้เรารู้และเราเก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจนะคะทำให้เราสามารถเอาชนะการทดลองของมารได้ค่ะ 그래서 말씀을 아는 것이 힘이라고 할 수 있습니다. ดังนั้นนะคะการที่เรารู้พระวจนะทำให้เรามีแรงมีกำลังค่ะ 자, 첫 번째 사탄의 공격은 구원 의심입니다. การโจมตีแรกของมารนะคะคือการที่มันทำให้เราไม่มั่นใจในความรอดค่ะ 자, 요한일서 5장 13절 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระธรรม1 ยอห์นบทที่5ข้อที่13ด้วยกันนะคะข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ 자, 구원받은 이후에 사탄이 가장 먼저 하는 일은 바로 여러분들 마음속에 구원을 의심하게끔 불어넣습니다. ทุกคนคะหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วเนี่ยค่ะมารซาตานนะคะสิ่งแรกที่พวกมันจะทำเนี่ยก็คือมันจะทำให้เรารู้สึกสงสัยในความรอดที่เราได้รับมาค่ะ 사탄이 여러분 마음속에 어떤 생각을 집어넣을까요? ทุกคนคิดว่ามารซาตานจะใส่ความคิดแบบไหนเข้าไปในจิตใจของเราคะ 예수님을 믿음으로 모든 죄가 용서된다고? แค่เชื่อในพระเยซูก็ได้รับการไถ่บาปทั้งหมดแล้วเหรอ 죄가 용서되는 게 이렇게 쉬운 걸까? การได้รับการอภัยบาปมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ 나는 여전히 똑같은 죄를 짓고 있는데 과연 용서되었을까? ฉันก็ยังทำบาปซ้ำๆซากๆอยู่เหมือนเดิมก็ยังจะได้รับการอภัยบาปด้วยเหรอ 죽어봐야 알지. 어떻게 구원을 확신할 수 있어? ต้องตายก่อนสิจะมั่นใจได้ไงว่าได้รับความรอดแล้ว 자, 이 공격은 수천 년간 사탄이 그리스도인에게 공격해온 거예요. การโจมตีในลักษณะนี้นะคะมารซาตานเนี่ยได้ใช้โจมตีมนุษย์เรามาเมื่อหลายพันปีที่แล้วค่ะ 자, 여러분이 그런 마음이 들 때나 혹은 다른 사람이 그런 마음을 가졌을 때 여러분은 어떻게 대답해 줄 수 있을까요?
ทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราได้รับการโจมตีแบบนี้หรือว่าคนอื่นเนี่ยได้รับการโจมตีแบบนี้อยู่ทุกคนจะตอบว่ายังไงคะ 자, 여기 13절 말씀에 이것을 쓴 것은 이 요한 1서를 기록한 이유는 너희로 하여금 너희에게 영생이 있음을 알게 하려 함이라라고 했습니다. ถ้าดูในข้อนี้นะคะก็จะมีบันทึกไว้ว่าท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 그러니까 요한 1서를 쭉 읽어보시면 아, 내가 영생이 있구나, 구원을 받았구나라는 것을 알 수 있다는 거예요. ถ้าทุกคนนะคะอ่านพระธรรมหนึ่งยอห์นไปตั้งแต่หน้าแรกจนถึงจบเล่มนะคะก็จะรู้ว่าเราเนี่ยมีชีวิตนิรันดร์เราเนี่ยได้รับความรอดอยู่แล้วค่ะ 우리가 구원을 받은 사실을 아는 것은 말씀으로 아는 것이지 어떤 감정이나 느낌, 행위가 절대 아닙니다. วิธีที่ทำให้เรารู้นะคะว่าเราได้รับความรอดแล้วจริงๆมันไม่ใช่การที่เรารู้สึกหรือว่าการที่เรากระทำอะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 제가 우리 상담을 하거나 우리 피사눌룩 식구들 신방을 할 때 항상 하는 질문 기억나시죠? ไม่ว่าจะอาจารย์จะให้คำปรึกษากับพี่น้องที่พิษณุโลกหรือว่าไปเยี่ยมที่บ้านอาจารย์ก็จะมีคำถามประจำตัวของอาจารย์อยู่ใช่ไหมคะ 구원을 어떻게 받으셨습니까? ได้รับความรอดได้ยังไงคะ 구원을 확신할 수 있습니까? มั่นใจในความรอดของตัวเองไหมคะ 자, 그런데 어떤 대답이 가장 올바른 대답일 수 있을까요? แต่ว่าเป็นคำตอบยังไงคะที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด 바로 하나님의 말씀을 이야기하는 겁니다. นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะการพูดถึงพระวจนะของพระเจ้า 예수님이 우리의 죄를 어떻게 용서했는지, 어떤 방법으로 용서했는지 그 알고 믿는 내용을 말씀하시면 되는 거예요. มันคือการที่เราพูดออกมาว่าเนื้อหาที่เรารู้พระเจ้าเนี่ยพระเยซูเนี่ยช่วยให้เรารอดได้ยังไงช่วยให้เราไถ่บาปได้ยังไงนั่นเองค่ะ 그런데 말씀을 말하지 않고 예전에 말씀을 들었을 때의 느낌 또는 감정, 기분을 말하는 사람들이 있습니다. แต่ก็มีบางคนนะคะแทนที่จะพูดเกี่ยวกับพระวจนะเดินไปพูดเรื่องความรู้สึกของตัวเองความเหตุการณ์บางอย่างในอดีตที่เกิดขึ้นมานะคะสิ่งที่เราทำแบบนี้ไม่ใช่ค่ะ 그건 잘못된 거예요. นั่นคือไม่ถูกต้องค่ะ 우리는 감정이나 느낌으로 구원받는 것이 아니라 말씀을 근거로 구원받기 때문입니다. เรานะคะได้รับความรอดมาโดยพระวจนะของพระเจ้านะคะไม่ใช่การกระทำหรือว่าความรู้สึกของเราค่ะ 여러분이 죄를 용서받았으면 용서해 주신 분을 잘 설명할 수 있어야 돼요. ถ้าทุกคนได้รับความรอดนะคะทุกคนต้องสามารถอธิบายถึงผู้ที่ประทานอภัยความรอดนั้นให้แก่เราค่ะผู้ที่ช่วยให้เรารอดเนี่ยคือใครต้องอธิบายออกไปให้ได้ค่ะ 그래서 우리는 성경을 계속 배우고 읽고 반복함으로써 구원을 확증하셔야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราต้องเรียนรู้พระวจนะอ่านพระวจนะเรื่อยๆนะคะจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในความรอดของตัวเองค่ะ 자, 요한복음 10장 27절에 내 양은 내 음성을 들으며 나는 저희를 알며 저희는 나를 따르느니라. ในพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่27นะคะบันทึกไว้ว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเราเรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะนั้นก็ตามเรา 참으로 거듭난 사람은 주인의 목소리를 구별할 수 있습니다. คนที่ได้รับการบังเกิดใหม่จริงๆนะคะจะเชื่อฟังจะทำตามเสียงของเจ้าของเราค่ะ 실제로 양들은 목자 주인의 목소리만 잘 듣죠. แล้วก็ในความเป็นจริงพวกแกะเหล่านั้นมันก็ฟังแค่เสียงของเจ้าของแกะใช่ไหมคะคนต้อนแกะเนาะ 다른 사람이 목소리를 내면 양은 따라가지 않습니다. ถ้าได้ยินเสียงของคนอื่นแกะก็จะไม่ตามไปค่ะ 자, 구원받은 사람은 양이고 우리의 목자 주인은 바로 예수 그리스도입니다. คนที่ได้รับความรอดนะคะก็เปรียบเสมือนแกะแล้วเจ้าของแกะของเรานะคะเจ้าของเราเนี่ยก็คือพระเยซูค่ะ 양이 주인의 음성만 따라가듯이 바로 우리 구원받은 사람은 예수님의 목소리, 바로 이 말씀에만 따라가는 거예요. การที่แกะนะคะตามเจ้าของแกะไปมันก็เปรียบเสมือนเราคริสเตียนที่ได้รับความรอดนะคะที่ทำตามพระสุรเสียงของพระเยซูนั่นเองค่ะ 그 세상을 따라가면 될까요, 안 될까요? แล้วถ้าอย่างนั้นเราสามารถทำตามเสียงในโลกได้ไหมคะ
돈을 따라가는 사람이 있습니다. แต่ก็มีบางคนนะคะที่ตามเงินไปค่ะ 사람을 따라가는 사람이 있어요. แล้วก็มีคนที่ตามคนไปเหมือนกันค่ะ 쾌락을 따라가는 사람이 있습니다. หรือว่าคนที่ตามหาความบันเทิงไปด้วยค่ะ 그럼 우리 주인이 예수 그리스도가 아니라는 거잖아요. เพราะว่าคิดว่าเจ้าของตัวเองไม่ใช่พระเยซูคริสต์ค่ะ 우리 주인이 예수 그리스도 그 말씀만 따라가는 것이 거듭난 사람입니다. ถ้าคนใดนะคะที่คิดว่าเจ้าของเราคือพระเยซูคริสต์นะคะนั่นคือผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 자, 이 말씀을 하시고 28절에 내가 저희에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 아니할 터이요 또 저희를 내 손에서 빼앗을 자가 없느니라. ในพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่28นะคะบันทึกไว้ว่าเราให้ชีวิตนิรันดร์แกะทั้งหลายแกะเรานั้นจะไม่มีวันพินาศและจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ 이 말씀에 구원을 받은 사람은 하나님이 영원히 지키십니다. คือพระวจนะนี้นะคะบอกไว้สำหรับผู้ที่ได้รับความรอดค่ะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงปกปักรักษาคนที่รับความรอดเนี่ยชั่วนิรันดร์ค่ะ 죄 용서 받은 사람은 영원히 멸망치 않습니다. คือคนที่ได้รับความรอดนะคะจะไม่มีวันพินาศไปค่ะ 마귀가 아무리 유혹해도 하나님의 손에서 우리의 영혼을 뺏을 수 있어요, 없어요? ทุกคนคิดว่าไม่ว่าซาตานจะล่อลวงเรามากมายขนาดไหนจะสามารถแย่งเราออกไปจากมือหรือว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าได้ไหมคะ 뺏을 수 있어요? ได้ไหมคะหรือไม่ได้คะ 뺏을 수 없습니다. ไม่ได้ค่ะ 자, 그리스도인은 결코 구원을 잃어버리거나 빼앗기지 않는다고 말씀하시는 거예요. คือพระเจ้านะคะได้ตรัสบอกไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยจะไม่มีวันให้เราถูกพรากหรือถูกแย่งชิงไปค่ะ 29절 이어서 저희를 주신 내 아버지는 마녀보다 크심에 아무도 아버지 손에서 빼앗을 수 없느니라. และในข้อที่29นะคะเป็นพระวจนะที่ต่อกันนะคะบอกไว้ว่าพระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งและไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ค่ะ 자, 이 말씀을 가지고 우리는 마귀가 주는 그 구원의 의심을 없애버려야 되는 거예요. ถ้าเรามีพระวจนะนี้ไว้ในใจนะคะเราจะตัดขาดหรือว่าหลุดออกจากการล่อลวงของมารที่ทำให้เรานะคะรู้สึกสงสัยในความรอดของตัวเองค่ะ 하나님 아버지 손에서 아무도 빼앗을 수 없다. 우리 영혼을 가져갈 수 없습니다. เพราะว่าไม่มีใครนะคะสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ ก็คือไม่มีใครพรากชีวิตนิรันดร์ออกจากเราได้ค่ะ 그리고 두 번째 시험은 마귀가 우리는 시험을 받을 때 결코 이길 수 없다. 넘어진다라고 유혹합니다. และในการล่อลวงอย่างที่สองนะคะก็คือมารซาตานเนี่ยล่อลวงเราว่าเราเนี่ยไม่มีทางที่จะเอาชนะการทดลองได้ และมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากยอมแพ้ไปค่ะ 자, 고린도전서 10장 13절에 사람이 감당할 시험 밖에는 너희에게 당한 것이 없나니 오직 하나님은 미쁘시다라고 했습니다. ในพระธรรม1 โครินธ์บทที่10ข้อที่13นะคะบอกไว้ว่าไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ค่ะ 자, 먼저 구원받은 그리스도인은 시험을 받게 되는데 이것은 우리도 동일하게 똑같은 시험을 받고 있어요. คือคนที่ได้รับความรอดก่อนหน้าเรานะคะก็ได้รับการทดลองเหมือนที่เรากำลังถูกทดลองอยู่เหมือนกันค่ะ 근데 그 시험을 두려워할 필요가 없습니다. แต่ว่าเราไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องไปกลัวการทดลองนั้นค่ะ 여기 오직 하나님은 미쁘시다라고 했죠. เพราะว่ามีบันทึกไว้ใช่ไหมคะว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์ 하나님은 항상 약속을 지키시는 분이에요. และพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอนค่ะ 하나님은 정직하시고 진실하시기 때문에 우리는 그분을 의지합니다. เพราะว่าพระองค์ทรงซื่อตรงและทรงชอบธรรมทรงยุติธรรมนะคะพระองค์ทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอนค่ะ 이 말씀처럼 시험을 주시지만 시험을 이길 수 있다라고 말씀하시는 거예요. และเป็นอย่างที่พระวจนะนี้บอกนะคะถึงแม้ว่าเราจะได้รับการทดลองแต่ว่าเราจะสามารถเอาชนะการทดลองนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ 자, 여기 예수님께서 진실로 너희에게 이르노니 천지가 없어지기 전에는 율법의 1.1핵이라도 반드시 없어지지 아니하고
다 이루리라라고 말씀했습니다. และพระวจนะนี้นะคะบอกไว้ว่า เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า จนกว่าฟ้าและดินจะล่วงไป แม้อักษรที่เล็กที่สุดหรือขีดหนึ่ง ก็จะไม่มีวันสูญไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้น 예, 하늘과 땅은 없어져도요. 말씀은 절대 없어지지 않습니다. ถึงแม้ฟ้าและดินนะคะจะล่วงสลายสูญหายไปนะคะ แต่ว่าพระวจนะไม่มีวันสูญสลายไปค่ะ 하나님은 약속하신 것을 반드시 지키시는 분이에요. และพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่จะทรงทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ 예, 이런 미쁘신 하나님을 우리는 신뢰함으로 시험을 이길 수가 있는 겁니다. เรานะคะต้องวางใจในพระเจ้าผู้ที่ซื่อสัตย์เช่นนี้นะคะ เราจึงจะสามารถเอาชนะการทดลองนี้ได้ค่ะ 자, 여기 13절에 자, 너희가 감당치 못할 시험 당함을 허락하지 아니하셨다라고 했습니다. และในข้อที่13นะคะมีบันทึกไว้ว่า พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ค่ะ 광야에서 사탄이 예수님을 시험했죠. คือซาตานมารซาตานนะคะได้ทดลองพระเยซูเข้าไปในขออภัยค่ะได้ทดลองมาพระเยซูในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะ 네. 예수님이 시험 받은 것은 바로 우리 그리스도인도 시험 받는다는 것을 미리 보여준 거예요. คือการที่พระองค์ได้รับการทดลองนะคะนั่นคือการแสดงให้เห็นว่าคริสเตียนเราเนี่ยก็จะได้รับการทดลองเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ 그러나 그 시험에 포기하지 않도록 굴복하지 않도록 피할 길도 따로 주셨습니다. และเพื่อที่จะให้เราไม่ยอมแพ้ต่อการทดลองนั้น เพื่อที่จะให้หนทางหลีกเลี่ยงแก่เรานะคะพระองค์ก็ได้ทรงทำให้เราเห็นก่อนแล้วค่ะ 여러분 매일매일 선택이 우리 삶에 이루어집니다. ทุกคนคะในชีวิตเราเนี่ยต่างมีการเลือกมากมายค่ะ 예, 오른쪽으로 갈까 왼쪽으로 갈까 จะไปทางขวาดีหรือไปทางซ้ายดี 예, 밥을 먹을까 말까 จะกินข้าวดีหรือไม่กินข้าวดี 운전을 할까 말까 จะขับรถดีไหมหรือไม่ขับดี 잠을 더 잘까 일어날까 จะหลับต่อดีไหมหรือว่าจะตื่นดี 우리는 하루에 수많은 선택을 합니다. คือในชีวิตเรานะคะทุกๆวันเนี่ยมีการเลือกมากมายค่ะ 그런데 그때마다 시험을 받아요. แต่ว่าในตอนนั้นนะคะเราได้รับการทดลองค่ะ 그때 하나님의 말씀과 반대되는 일을 자꾸 내 육신이 하고 싶어요. คือในตอนนั้นนะคะเราก็จะมีความต้องการทางร่างกายที่มันสวนทางกับพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 자, 그런데 여기서 중요한 것이 있습니다. แต่ว่าตรงนี้มีสิ่งที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่างค่ะ 유혹을 받는 것은 당연한 겁니다. แน่นอนว่าเราได้รับการทดลองค่ะ 유혹을 받는 것은 죄가 아니에요. การทดลองหรือว่าการล่อลวงนะคะไม่ใช่บาปค่ะ 네. 고민이 된다고 해서 너무 죄책감을 가질 필요가 없습니다. คือเราไม่จำเป็นต้องไปเครียดไปคิดมากว่าเราจะถูกล่อลวงไหมค่ะ 네. 우리는 언제 힘들어해야 되냐면 유혹을 받아들였을 때 힘들어해야 됩니다. คือตอนที่เราจะเหนื่อยนะคะก็คือตอนที่เราได้รับการล่อลวงนั่นเองค่ะ 하나님 말씀을 버리고 사탄 마귀의 말을 들었을 때 힘들어하는 거예요. ในตอนที่เราสะบัดพระวจนะของพระเจ้าทิ้ง และเราไปเชื่อฟังคำของมารไปเชื่อคำล่อลวงของมารตอนนั้นคือเราจะไม่มีแรงค่ะ เราจะไม่มีกำลัง 그런데 시험과 유혹을 받는 그 자체는 죄가 아니라는 것을 우리는 알아야 됩니다. แต่ก็อยากให้รู้นะคะว่าการที่เราถูกล่อลวงเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราทำบาปค่ะ 자, 마태복음 4장에 마귀가 예수님을 시험했을 때 예수님이 말씀으로 시험을 이겼잖아요. เพราะว่าพระเยซูเองนะคะในมัทธิวบทที่4เนี่ยพระองค์ถูกมารซาตานทดลองค่ะและพระองค์ก็ได้เอาชนะด้วยการที่บอกว่าพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าค่ะ 예, 우리도 말씀으로 이길 때 기쁜 거예요. เราเองนะคะก็จะเอาชนะการทดลองนั้นได้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะและเราก็จะมีความยินดีค่ะ 그런데 그 시험에 굴복할 때 우리는 죄를 짓게 되는 겁니다. แต่เมื่อใดนะคะที่เราถูกล่อลวงแล้วเรายอมจำนนต่อการล่อลวงนั้นนะคะนั่นคือการที่เราจะกำลังจะทำบาปค่ะ 자, 디모데후서 1장 7절 말씀 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อที่7ด้วยกันนะคะ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรักและการบังคับตนเองแก่เรา 여기 두려워하는 마음은 하나님이 주신 마음이 아니라 사탄이 준 마음이에요. ทุกคนคะใจที่ขาดกลัวตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ใจที่พระเจ้าประทานให้เราแต่เป็นใจที่มารซาตาน
ใส่มาให้เราค่ะ 여기 하나님이 주신 마음은 능력과 사랑과 근신이라고 되어 있습니다. เพราะว่าใจที่พระเจ้าประทานให้นะคะ ก็มีบันทึกไว้แล้วว่าพระองค์ประทานด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนเองค่ะ 그러니까 말씀을 알고 말씀을 내 마음에 두면 두려워하는 마음이 사라져요. ดังนั้นนะคะถ้าเรามีพระวจนะอยู่ในใจและถ้าเรามีพระวจนะอยู่ในใจจะทำให้เราเนี่ยทิ้งจิตใจที่ขาดกลัวออกไปได้ค่ะ 말씀을 알고 말씀을 내 마음에 두면 여기 능력이 생기고 사랑이 생기는 거예요. ถ้าเรารู้พระวจนะและเก็บไว้ในใจนะคะ เราก็จะเกิดฤทธานุภาพเกิดความรักเกิดบังคับตัวเองขึ้นมาค่ะ 예, 그래서 우리는 사탄이 너 이 시험 이길 수 없어. 포기해. 절대 우리는 거기에 넘어지면 안 되는 거예요. ดังนั้นนะคะเราจะไปยอมแพ้ให้การที่มารซาตานเนี่ยพยายามทำให้เรายอมแพ้ไปซะยกเลิกไปซะแกชนะไม่ได้หรอกเราจะไปยอมแพ้ให้กับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ค่ะ 하나님 말씀을 알고 그 말씀을 선택함으로 시험을 이길 수 있습니다. เรานะคะต้องรู้พระวจนะของพระเจ้าและเลือกพระวจนะของพระเจ้านะคะ จึงจะเอาชนะการทดลองของมารซาตานได้ค่ะ 그리고 세 번째 시험입니다. และต่อไปนะคะเป็นการล่อลวงประการที่3ค่ะ 사탄은 자꾸 하나님의 사랑을 의심하게 만들어 버리죠. มารซาตานนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสงสัยในความรักของพระเจ้าและทำให้เราหลงลืมความรักของพระเจ้าค่ะ 자, 요한일서 1장 9절에 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. ในพระธรรม1 ยอห์นบทที่1ข้อที่9นะคะบันทึกไว้ว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น 구원받은 그리스도인들은 범죄하지 않아야 합니다. คือผู้ที่รับความรอดอย่างคริสเตียนเรานะคะไม่ควรที่จะใช้ชีวิตในการดำเนินตามบาปค่ะ 그러나 우리는 타락된 본성과 죄를 가지고 있기 때문에 살면서 죄를 지을 수밖에 없죠. แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะในร่างกายของเราเนี่ยก็ยังมีเชื้อบาปหรือยังมีธรรมชาติบาปที่เรามีมาตั้งแต่เกิดอะค่ะก็ทำให้เราเนี่ยยังคงสามารถทำบาปได้อยู่ค่ะ 우리가 죄를 짓고 자꾸 실패하게 되면 사탄 마귀가 본격적으로 활동하게 됩니다. คือเมื่อใดที่เราล้มนะคะเราล้มลงต่อบาปเราทำบาปนะคะเมื่อนั้นนะคะซาตานก็จะโจมตีเราค่ะ 사탄이 우리를 정죄합니다. มารซาตานนะคะจะกล่าวโทษเราค่ะ 그리스도인이 또 죄를 지었네. แกเป็นคริสเตียนแกทำบาปอีกแล้วนะ 어떻게 그런 죄를 자꾸 반복할 수 있어? ทำบาปซ้ำๆซากๆแบบนี้อีกแล้วได้ยังไง 하나님 너 사랑하지 않아. พระเจ้าไม่รักแกแล้วล่ะ 하나님 너 용서해 주실 것 같아? คิดว่าพระเจ้าจะให้อภัยแกเหรอ 자꾸 하나님의 사랑을 그 죄로 인해서 의심하게 만듭니다. คือมารซาตานนะคะจะทำให้เรารู้สึกเคลือบแคลงใจว่าในความรักของพระเจ้าเนี่ยจะยังมีอยู่ไหม 그 죄와 죄책감을 이용해서 우리에게 정죄하고 하나님으로부터 멀어지게 하는 거예요. มารซาตานนะคะจะใช้ความรู้สึกที่เกิดจากการทำบาปนั้นนะคะมากล่าวโทษเราแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยออกห่างกันค่ะ 자, 그런데 이 말씀에 우리가 우리 죄를 자백하면 하나님은 미쁘시기 때문에 의로우시기 때문에 우리 죄를 사하시고 깨끗하게 해주신다라고 했습니다. แต่ถ้าเราดูที่พระวจนะนี้นะคะก็บอกไว้ว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ที่ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมนี้นะคะก็จะทรงยกโทษบาปของเราและจะชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นค่ะ 하나님은 죄를 미워하시지만 자녀는 사랑하십니다. พระเจ้านะคะพระองค์ทรงเกลียดบาปก็จริงแต่ว่าพระองค์ทรงรักลูกของพระองค์ค่ะ 자, 예를 들어서 자식이 부모에게 죄를 지었습니다. ตัวอย่างเช่นนะคะลูกทำผิดต่อพ่อแม่ค่ะ 근데 그 자녀가 자기의 죄를 뉘우치고 부모님에게 용서를 구합니다. แต่ว่าลูกนะคะก็สำนึกผิดขึ้นมาแล้วก็ไปขออภัยขอยกโทษให้จากพ่อแม่ค่ะ 자, 그럼 부모님은 자식을 용서해줘야 안 해줘요? แล้วทุกคนคิดว่าพ่อแม่จะให้อภัยลูกไหมคะหรือว่าไม่ให้อภัยคะ 당연히 용서해줍니다. แน่นอนค่ะว่าให้อภัยค่ะ 그 죄는 밉지만 자녀를 너무 사랑하기 때문에 용서해주는 거예요. คือลูกอะค่ะทำผิดก็จริงแต่ว่าเป็นเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยรักลูกมากก็เลยให้อภัยได้ค่ะ 그리고 그 자녀가 용서해주는 부모의 사랑을 알면, 그죠? 그
그 죄를 반복하지 않는 겁니다. และท่านลูกคนนั้นนะคะรู้ว่าพ่อแม่เนี่ยให้อภัยด้วยความรักนะคะลูกคนนั้นก็จะไม่ทำผิดซ้ำๆอีกค่ะ 이 요한 1서는 바로 구원받은 자녀들에게 주시는 편지입니다. คือในพระธรรมหนึ่งยอห์นตรงนี้นะคะเป็นจดหมายที่เขียนให้กับคนที่ได้รับความรอดแล้วค่ะ 이 말씀은 하나님 아버지와 구원받은 자녀와의 관계를 말하는 거예요. คือเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าผู้เป็นพ่อนะคะแล้วก็คริสเตียนที่ได้รับความรอดซึ่งเป็นลูกของพระองค์ค่ะ 구원을 안 받은 사람이 죄를 자백한다고 해서 죄를 용서받는 게 아니죠. คืออย่างคนที่ยังไม่ได้รับความรอดแต่ว่ามาสารภาพบาปมาสารภาพผิดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รับการอภัยบาปใช่ไหมคะ 자, 자녀들이 죄를 짓는다고 해서 지옥에 가는 것이 아닙니다. และการที่ลูกนะคะทำบาปนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะตกนรกค่ะ 자, 그러면 어떤 사람은 하나님이 죄를 용서해 주셨기 때문에 내가 마음대로 죄지어도 되겠구나 그런 오해를 합니다. แต่ว่าก็มีบางคนนะคะที่กำลังเข้าใจผิดคิดว่าก็ฉันทำบาปแล้วพระเจ้าก็ให้อภัยงั้นฉันจะทำบาปตามใจตัวเองยังไงก็ได้ค่ะ 자, 그때 하나님은 사랑의 회초리를 주는 거예요. ตอนนั้นนะคะพระเจ้าก็จะไม่รักเราค่ะ 자, 죄를 자백하고 관계를 다시 회복할 때 하나님과 밀접하게 연결이 되는 겁니다. การสารภาพบาปนะคะกับการที่พระเจ้ายกโทษให้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ 자, 요한복음 16장 27절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่27ด้วยกันค่ะ เพราะว่าพระบิดาเองก็ทรงรักพวกท่าน เพราะท่านรักเราและเชื่อว่าเรามาจากพระเจ้า 자, 아버지께서 우리를 친히 사랑하신다라고 했습니다. บอกไว้ว่าเพราะว่าพระบิดาเองก็ทรงรักพวกท่านค่ะ 하나님이 구원받은 자녀를 사랑하는 이유는 우리가 그리스도에게 속했기 때문이에요. เหตุผลที่พระเจ้าพระบิดารักเรานะคะก็คือเราเนี่ยอยู่ภายใต้พระคริสต์นั่นเองค่ะ 나를 얼마나 사랑하셨으면 독생자 예수 그리스도를 십자가에 죽게 하셨을까요? เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรามากนะคะพระองค์ถึงทรงยอมมอบพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เนี่ยให้สิ้นพระชนม์เพื่อเราค่ะ 자녀는 부모님의 사랑을 계속 떠올려야 됩니다. ลูกนะคะก็รู้สึกถึงความรักของพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาค่ะ 우리도 예수님의 사랑을 말씀을 통해서 계속 확인해야 되는 거예요. เราก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็ต้องฟังพระวจนะเพื่อระลึกถึงพระเยซูอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그래서 마귀가 자꾸 그런 의심을 줄 때마다 말씀으로 이겨내셔야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะเราต้องชนะการล่อลวงของมารการทดสอบของมารเนี่ยด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그리고 네 번째 사탄의 시험이 바로 우리를 기도하지 못하도록 우리의 기도가 쓸모없다라고 말합니다. และการทดลองประการที่4นะคะก็คือมารซาตานเนี่ยจะทำให้เราคิดว่าการอธิษฐานของเราเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ค่ะ 자, 요한복음 16장 24절 지금까지는 너희가 내 이름으로 아무것도 구하지 아니하였으나 구하라 그리하면 받으리니 너희 기쁨이 충만하리라. ในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อ24นะคะบันทึกไว้ว่าจนบัดนี้พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม 자, 사탄 마귀는 우리에게 주는 마음이 있는데 하나님은 너에게 관심이 없어 이렇게 속삭입니다. คือมารซาตานนะคะได้ใส่จิตใจบางอย่างให้เรานะคะแต่ว่าพระเจ้ากำลังบอกว่าอย่าไปสนใจค่ะ 하나님이 너를 사랑하시는데 왜 이런 힘든 상황을 주겠어? 라고 합니다. คือมารนะคะใส่จิตใจที่ว่าพระเจ้าน่ะรักพวกเจ้านะแต่ทำไมถึงให้เจ้าพบกับสิ่งที่ยากลำบากขนาดนี้ 넌 여전히 계속 힘들잖아. 하나님이 너의 기도를 듣지 않아. 라고 유혹합니다. เพราะมารกำลังหลอกนะคะว่าพระเจ้าน่ะไม่ฟังสิ่งที่เจ้าอธิษฐานหรอกเพราะว่าเจ้าก็ยังเจอความยากลำบากมาตลอดตั้งแต่นานแล้วนี่เจ้าก็ยังเจออยู่ตลอด 자, 그런데 성경에는 하나님은 우리에게 관심이 너무 많아요. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้ให้ความสนใจกับเราเป็นอย่างมากค่ะ 자, 여기 베드로전서 3장 12절에 보시면 주의 눈은 의인을 향해 있고 그리고 주님의 기도, 우리의 기도를 들으신다라고 되어 있습니다. บอกไว้นะคะว่าพระเนตรของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระกันหรือหูของพระเจ้านะคะก็ได้ยินเราค่ะ 자, 부모가
자녀의 말에 귀를 기울이잖아요. เพราะว่าพ่อแม่ก็ฟังคำของลูกใช่ไหมคะ 하나님의 눈과 귀도 바로 그리스도인들을 향해 있는 겁니다. หูตาของพระเจ้านะคะก็อยู่ที่เราเหมือนกันค่ะ 구원받기 전에는 아버지와 아들 관계가 아니었기 때문에 우리의 기도를 해도 아무 소용이 없었습니다. แต่ว่าก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะ ตอนนั้นนะคะ เราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เป็นพ่อลูกกับพระเจ้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอธิษฐานขนาดไหนพระเจ้าก็ไม่ทรงได้ยินค่ะ 그런데 구원을 받은 이후에는 아버지와 자녀의 관계가 되었기 때문에 구하라 그리하면 받으리니라고 말씀하시는 거예요. แต่เพราะว่าหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะ เรามีความสัมพันธ์ที่เป็นพ่อกับลูกด้วยกันค่ะกับพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่พระวจนะบอกในเมื่อสักครู่นะคะ บอกว่าจงขอแล้วจะได้รับค่ะ 자, 베드로전서 5장 7절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรม1 เปโตรบทที่5ข้อที่7ด้วยกันนะคะ จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย 자, 여기 여러분의 염려를 누구에게 맡겨버리라고 되어 있습니까? ทุกคนคะในพระวจนะนี้บอกไว้ว่าจงละทิ้งความกลัวไว้กับใครคะ 네, 주님께 맡겨버리래요. ไว้กับพระองค์ค่ะไว้กับพระเจ้า 네, 이게 말이 쉬운데 경험하지 못한 사람들은 너무 힘든 거예요. คือถึงแม้จะเป็นแค่คำพูดนะคะ แต่คนที่การจะได้รับการประสบจริงๆเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ 자, 자녀가 어떤 고민이 있는데 어려움이 있는데 부모님에게 말도 못하고 끙끙 앓고 있습니다. คืออย่างเช่นนะคะ ลูกนะคะมีความเครียดมีความกังวลอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่นะคะ ก็อดทนอดกลั้นอยู่คนเดียวค่ะ 그 부모의 마음이 어떨까요? แล้วจิตใจของพ่อแม่จะเป็นยังไงคะ 자녀가 말해주기를 원하겠죠. ก็คืออยากให้ลูกเนี่ยบอกกับพ่อแม่ใช่ไหมคะบอกกับเราว่าลูกเป็นอะไร 부모님은 자녀의 문제를 해결해 줄 수 있는 사람이잖아요. เพราะว่าพ่อแม่นะคะเป็นคนที่ช่วยให้ปัญหาของลูกสามารถคลี่คลายได้ค่ะ 그런데 자녀는 그 염려를 부모님한테 말하는 훈련이 안 돼 있는 거예요. แต่ว่าลูกนะคะคิดว่าความกังวลของตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดออกไปให้พ่อแม่ฟังได้ค่ะ 네. 자녀는 어려우면 부모님에게 말하고 부모님은 도와주는 거예요. แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะลูกเนี่ยต้องบอกความกังวลของเราเนี่ยของลูกเนี่ยให้พ่อแม่ได้รู้นะคะพ่อแม่ก็จะช่วยให้เราคลายความกังวลได้ค่ะ 여러분이 가지고 있는 어려움과 힘든 것도 우리의 아버지이신 하나님께 기도하는 겁니다. 말하면 되는 거예요. ทั้งสิ่งที่เราเจอในตอนนี้ความยากลำบากต่างๆนะคะอยากให้เราเนี่ยลองพูดคุยกับพระเจ้านะคะพระบิดาของเราเนี่ยพ่อของเราเนี่ยแค่อธิษฐานแก่ท่านค่ะ 구하라. 그러면 받는다 그랬잖아요. จงขอแล้วจะได้ค่ะ 구하십니까? จะขอไหมคะ 예. 대신 기도 응답 받으려면 조건이 있습니다. แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะสำหรับการที่พระองค์จะตอบรับคำอธิษฐานค่ะ 시편 66편 18절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่66ข้อที่18ด้วยกันค่ะ ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์เจ้านายจะไม่ทรงสดับ 여러분 마음에 죄를 끝까지 고수하고 있으면 그 기도를 하나님이 듣지 않으십니다. ถ้าเราทุกคนนะคะบ่มความชั่วหรือว่าบ่มทุกสิ่งอย่างไว้ในจิตใจของเราจนถึงที่สุดนะคะ พระเจ้าจะไม่ทรงรับฟังค่ะ 하나님은 자녀를 사랑하지만 죄는 미워하시잖아요. เพราะว่าพระเจ้าทรงรักลูกก็จริงแต่ว่าพระองค์ก็ทรงเกลียดบาปค่ะ 그리고 죄를 버리고, 그죠? 잘못을 뉘우치고 하나님께 나아갈 때 그 기도에 응답하시는 겁니다. ดังนั้นนะคะเราต้องละทิ้งบาปทุกสิ่งทุกอย่างของเราออกไปนะคะ และอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงฟังค่ะ 그리고 우리가 말씀에 순종함으로 하나님을 기쁘시게 하면요. 반드시 응답해 주신다고 했어요. และถ้าเกิดว่าเราเชื่อฟังและอธิษฐานโดยการเชื่อฟังนั้นนะคะ แน่นอนว่าพระเจ้าจะตอบรับการอธิษฐานของเราอย่างแน่นอนค่ะ 자, 요한일서 3장 22절에 무엇이든지 구하는 바를 그에게 받나니 이는 우리가 그의 계명들을 지키고 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라라고 했습니다. และในพระธรรม1 ยอห์นบทที่3ข้อ22นะคะบันทึกไว้ว่า และเมื่อเราขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และปฏิบัติตามชอบพระทัยของพระองค์ค่ะ 말씀을 가까이 하고 순종하는 것이 기도 응답의 비결이에요.
การใกล้ชิดกับพระวจนะติดสนิทกับพระวจนะนะคะการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ 예, 말씀과 상관없이 순종하지도 않고요. 자기 마음대로 살면 예, 하나님과 상관없는 삶이 되는 겁니다. ถ้าเราใช้ชีวิตออกห่างจากพระวจนะไม่มีความสนใจในพระวจนะและใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเองนะคะนั่นคือชีวิตที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าค่ะ 그래서 우리의 기도를 하나님께서 받으시려면 말씀 생활이 너무나 중요한 거예요. ดังนั้นนะคะการที่พระเจ้าจะตอบรับการอธิษฐานของเรานะคะการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของเราตามพระวจนะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ 자, 잠언 28장 9절도 같이 읽겠습니다. และเราจะอ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 9 ด้วยกันนะคะ ถ้าผู้ใดไม่ฟังธรรมบัญญัติแม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน 예, 여기 누구의 기도가 가증하다라고 했습니까? ทุกคนคะตรงนี้บอกไว้ว่าคำอธิษฐานของใครเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนคะ 말씀을 듣지 않는 사람, คนที่ไม่ฟังพระวจนะค่ะ 예, 말씀에 순종하지 않는 사람, คนที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะค่ะ 예, 말씀에 관심이 없는 사람, คนที่ไม่มีความสนใจในพระวจนะค่ะ 예, 기도 응답 받을 수 없겠죠. ก็คงไม่สามารถที่จะตอบรับคำอธิษฐานของคนเหล่านั้นได้ค่ะ 예, 그래서 요한복음 15장 7절에 예수님께서 아주 중요한 말씀을 하셨습니다. และต่อไปนะคะพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 7 เป็นพระวจนะของพระเยซูที่สำคัญมากๆค่ะ 자, 읽어주시죠. เดี๋ยวอ่านให้นะคะ ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น 여기 첫 번째로 너희가 내 안에 거하라라고 했습니다. ตรงนี้นะคะอย่างแรกพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราค่ะ 자, 여러분 예수님 안에 거하는 것이 어디 거하는 걸까요? ทุกคนคะการติดสนิทอยู่กับพระเยซูคือการติดสนิทอยู่ที่ไหนคะ 예수님은 교회의 머리로 계십니다. พระเยซูเป็นพระเศียรของคริสตจักรค่ะ 이 교회의 주인은 예수 그리스도입니다. และ 교회의 주인은 예수 그리스도입니다. และคริสตจักรนะคะเป็นของพระเยซูค่ะ 그래서 주님 안에 거한다는 말은 바로 이 교회 안에 우리가 붙어 있는 것을 말하는 거예요. และการอยู่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์นะคะคือการติดสนิทอยู่กับคริสตจักรค่ะ 예. 이 교회 안에서 우리가 함께 순종하고 사랑하고 말씀 배우고 할 때 우리의 기도를 들으신다라고 되어 있습니다. ในตอนที่เราอยู่ในคริสตจักรในตอนที่เราร่วมกันรับใช้ในตอนที่เราฟังพระวจนะด้วยกันนะคะนั่นคือการที่เราติดสนิทอยู่กับคริสตจักรค่ะ 자, 그리고 두 번째, 내 말이 너희 안에 거하면이라고 되어 있죠. และในข้อที่ 2นะคะบอกไว้ว่าถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้วใช่ไหมคะ 예. 하나님 말씀이 여러분 속에 있을 때 말씀을 알고, 그죠? 듣고, 읽고, 묵상할 때를 말하는 거예요. คือหมายถึงการที่เราเนี่ยอ่านพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในใจใคร่ควรพระวจนะของพระเจ้าอะไรแบบนี้ค่ะ 예. 그러면 무엇이든지 원하는 대로 구하랍니다. และจากนั้นนะคะจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ 그런데 여기서 원하는 대로가 참 중요한 단어입니다. แต่ว่าตรงนี้นะคะคำว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาตรงนี้เป็นคำที่สำคัญมากค่ะ 이 원하는 대로는 하나님이 원하는 대로일까요? 내가 원하는 것일까요? ทุกคนคิดว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาตรงนี้คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาหรือสิ่งที่เราปรารถนาคะ 내가 원하는 기도를 들어준다는 것이 아니라 하나님이 원하는 것을 100% 이루어 주신다는 거예요. คือไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนาค่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาและมันจะสำเร็จตามนั้นอย่างแน่นอน 100% ค่ะ 왜냐하면 주님 안에 거하는 사람은 하나님의 소원이 나의 소원이 됩니다. เพราะว่าคริสเตียนเราที่ได้รับความรอดนะคะความหวังของเราก็คือพระเจ้าก็คือพระเยซูค่ะ 예, 하나님 뜻과 아무 상관없는 기도를 들어주실 수가 없는 거예요. คือการที่เราอธิษฐานโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะคะมันเป็นคำอธิษฐานที่ไม่มีประโยชน์ค่ะที่ไม่ได้มีการรับฟังค่ะ 자, 그래서 첫 번째 너희가 내 안에 거하고 자, 교회 안에 거하는 겁니다. ดังนั้นนะคะอย่างแรกเราต้องสนิทอยู่กับพระเจ้าต้องติดสนิทอยู่กับคริสตจักรค่ะ 그리고 말씀이 내 안에 있는 겁니다. และพระคำนะคะพระวจนะเนี่ยต้องอยู่ในเราค่ะต้องติดสนิทอยู่ในเราค่ะ 그러면 하나님이 원하시는 것이 바로 내 소원이 되는 거예요. ดังนั้นนะคะสิ่งที่เป็นความปรารถนาของพระเจ้าก็จะเป็นความหวังของเราค่ะ 예. 그
그러면 그리하면 이루리라. 예, 100% 이루어진다고 약속했습니다. ดังนั้นนะคะก็จะได้สิ่งนั้นค่ะก็จะสำเร็จ 100% ค่ะ 예, 자, 배운 네 가지를 정리해 보겠습니다. เราจะมาสรุป 4 อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปค่ะ 사탄 마귀가 우리를 넘어뜨리기 위해서 네 가지 시험을 배웠습니다. คือเราได้เรียนรู้สิ่งอย่าง4 อย่างนะคะที่มารเนี่ยใช้ทดลองเราทำให้เรารู้สึกหวั่นไขว้เขวค่ะ 첫 번째는 마귀는 우리에게 구원 의심을 계속 줍니다. ประการแรกนะคะมารเนี่ยพยายามทำให้เรารู้สึกมีความสงสัยเคลือบแคลงในความรอดค่ะ 그러나 하나님은 말씀을 통해서 우리가 구원의 확신을 가지기를 원하십니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะทรงประสงค์อยากให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในความรอดโดยการรู้ผ่านทางพระวจนะค่ะ 예, 두 번째, 마귀는 우리가 시험을 이길 수 없다고 말하고 포기하도록 만들어 버리죠. และประการที่2นะคะมารเนี่ยใช้การล่อลวงเราด้วยการที่บอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะการล่อลวงการทดลองได้ค่ะ 그러나 우리는 말씀을 알고 말씀을 선택함으로 시험을 이길 수 있다라고 말씀하셨습니다. แต่ว่าก็มีพระวจนะที่บอกไว้ว่าเราสามารถเอาชนะการล่อลวงการทดลองของมารนี้ได้โดยพระวจนะนั่นเองค่ะ 그리고 세 번째는 마귀는 하나님의 사랑을 의심하게 만들어서 죄에 대해서 낙심케 합니다. และอย่างที่3นะคะก็บอกว่ามารเนี่ยพยายามทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในความรักของพระเจ้าค่ะและรู้สึกท้อแท้ในความผิดบาปของตัวเองค่ะ 예, 그러나 우리는 그 죄를 하나님께 자백하고, 그죠? 그리고 그 죄를 버림으로써 관계가 회복되기를 원하시는 거예요. แต่ว่าพระเจ้าก็อยากให้เรารู้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถสารภาพบาปของเราออกไปต่อหน้าพระองค์ได้และพระองค์ก็จะทรงอภัยให้และก็จะฟื้นคืนความสัมพันธ์ของเราขึ้นมาค่ะ 그리고 네 번째 시험은 우리의 기도가 응답되지 않는다고 말하고 우리의 기도가 쓸모없다라고 말합니다. และในประการที่4นะคะมารก็ได้ล่อลวงได้ทดสอบเราบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอธิษฐานออกไปแล้วพระเจ้าจะได้ยินพระเจ้าจะได้ตอบรับค่ะ 그러나 그 부정적인 마음은 하나님 주시는 것이 아니라 마귀가 주는 마음이라 그랬죠. แต่ว่าก็บอกว่าอาจารย์ก็ได้บอกใช่ไหมคะว่าจิตใจที่ไม่พอเหล่านั้นนะคะไม่ใช่จิตใจที่พระเจ้าประทานให้แต่เป็นจิตใจที่มารประทานมารใส่มาให้เรา 하나님은 말씀 안에서 우리의 기도가 반드시 응답된다고 약속해 주셨습니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้ให้พระสัญญาไว้แล้วค่ะว่าคำอธิษฐานของเราเนี่ยจะได้รับการตอบรับค่ะเมื่ออยู่ในทางพระวจนะค่ะ 자, 우리가 문제만 많이 있고 해결 방법이 없으면 너무 답답하잖아요. เพราะว่าเมื่อใดนะคะที่เราเจอกับปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเราไม่มีทางออกเราก็รู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ 근데 너무 감사하게도 모든 문제의 해결책을 성경에 다 기록해 두셨어요. แต่สิ่งที่เราต้องขอบคุณนะคะก็คือทุกปัญหาค่ะถูกบันทึกไว้แล้วในพระคัมภีร์ค่ะ 그럼 여러분 뭘 의지해야 되겠습니까? แล้วถ้าอย่างนั้นทุกคนต้องพึ่งพาอะไรคะ 답이 나왔죠? มีคำตอบออกมาแล้วใช่ไหมคะ 예. 하나님 말씀을 의지하고 그 말씀을 통해서 우리가 승리하는 삶을 살았으면 좋겠습니다. ก็อยากให้ทุกคนนะคะพึ่งพาพระวจนะของพระเจ้านะคะพึ่งพาพระคัมภีร์แล้วก็ใช้ชีวิตในการที่เราจะสามารถเอาชนะการทดลองของมารไปได้ค่ะ 예, 여기까지 말씀드리겠습니다. ก็พระวจนะในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ